วันนี้มีรายละเอียดเพิ่มเติมหลังจากที่เมื่อวานนี้ครม.เนี่ยมีมติเห็นชอบแนวทางการจัดทำงบประมาณปฏิทินงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมพูดภาษาชาวบ้านคือหาเงินมาทำดิจิทัลวอลเล็ตนั่นแหละค่ะวันนี้คุณจุลพันธ์เนี่ยเปิดเผยเพิ่มเติมใช่ค่ะท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะคือท่านย้ำเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยการจัดทำงบประมาณเพิ่มเติมลักษณะแบบนี้มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่ผ่านมาเคยจัดทำงบประมาณเพิ่มเติมมาแล้วหลายครั้งแล้วก็ในส่วนของครั้งนี้เนี่ยหลักๆสาระสำคัญก็คือการรองรับการทำโครงการแจกเงินหมื่นดิจิตอลนั่นแหละค่ะครม.ก็เลยมอบหมายให้กระทรวงการคลังและสำนักงบเนี่ยไปคุยกันว่าแนวทางไหนจะมีความเหมาะสมมากที่สุดซึ่งในแนวทางนี้ก็จะมีการทั้งการเปลี่ยนงบประมาณการใช้งบกลางแล้วก็ไปรวมกับอีกก้อนหนึ่งก็คือไปจัดทำงบประมาณเพิ่มเติมหลังจากที่มีการพูดคุยกันก็สรุปว่าจัดทำงบประมาณเพิ่มเติมเหมาะสมที่สุดเลยนะคะแล้วก็ยังบอกด้วยนะคะว่าการไปโอนเปลี่ยนงบประมาณเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะสมเพราะว่าหลายโครงการเขาเดินหน้าไปแล้วไงคะมันอาจจะไปกระทบกับเอกชนหรือการลงทุนที่เขามีแผนเอาไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วทีนี้ให้รายละเอียดเพิ่มนะครับจากที่เมื่อวานนี้เรารายงานไปแล้วก็คืองบที่จะเอามาใช้ในโครงการเติมเงินหมื่นเข้ากระเป๋าดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะมี3แหล่งนะอันนึงเอามาจากงบปี68อันนี้ไม่มีปัญหาเพราะขยายเพดานการกู้ไปเกือบติดเพดานเลยอ่ะไม่ใช่ขยายเพดานการกู้เพิ่มไปเกือบติดเพดานเลยงบปี68ตั้งงบขาดดุลไว้นะคะครม.อนุมัติไปแล้วตอนนี้เข้าสภา150,000 ล้านจะเอามาจากงบปี68ก้อนที่2จะเอามาจากธกส.อันนี้ลูกผีลูกคน170,000 กว่าล้านแล้วก้อนที่3เอามาจากงบประมาณปี67เนี่ยอันนี้เราก็ตั้งคำถามว่าจะเอามาจากส่วนไหนของงบปี67 170,000 กว่าล้านซึ่งสุดท้ายหวยก็มาออกต้องขอตั้งงบประมาณรายจ่ายปี67เพิ่มอีกเพราะฉะนั้นกระบวนการในรายละเอียดจะเป็นยังไงทีนี้ผ่านครม.ไม่จบนะครับหลังจากนี้อันนี้แค่กรอบแนวทางหลังจากนี้นะจะต้องมีการนำเสนอยังไงต่อนี่คือปฏิทินงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมปี67ที่ท่านรัฐมนตรีช่วยคลังพูดเมื่อสักครู่ครับปฏิทินจะเป็นยังไงนะช่วงเดือนพฤษภาคม 23 ถึง 27คณะกรรมการนโยบายการคลังต้องไปปรับปรุงและนำเสนอครม.หลังจากนั้น28 พฤษภาคมครม.คาดว่าจะให้ความเห็นชอบการปรับปรุงนะแผนการคลังระยะปานกลางหลังจากนั้นก็เป็นขั้นตอนการวางแผนงบประมาณเพิ่มเติมอีกแล้วจะอนุมัติเมื่อไหร่ทีนี้ดูถัดไปครับ17 ถึง 18 กรกฎาคมโน่นแหละครับครม.ผ่านแล้วถึงจะเอาเสนอเข้าสภาผู้แทนราษฎรจากนั้นผ่านวาระ2วาระ3แล้วไปวุฒิสภานะแล้วจะประกาศเป็นกฎหมายได้น่าจะราวๆเดือนสิงหาคมปี67เพราะฉะนั้นนี่คืองบประมาณรายจ่ายเพิ่มเป็นพระราชบัญญัติอีกฉบับหนึ่งแยกต่างหากจากพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี67ที่ผ่านมาแล้วแต่พอมาดูทีหลังเฮ้ยจะเอามา170,000 ล้านจะเอามาจากส่วนไหนเพราะว่ามีการอนุมัติทุกรายการมีชื่อของมันหมดอยู่แล้วในงบปี67คือเขามีเจ้าของอยู่แล้วนะคะแล้วจะไปตัดส่วนไหนออกไปตัดส่วนไหนทิ้งจะไปโยกยังไงในที่สุดก็ต้องออกเป็นกฎหมายงบประมาณฉบับใหม่มาอีกแต่เป็นงบประมาณปี67ครม.เนี่ยพิจารณาโอเคตามนี้แล้วปฏิทินอย่างที่เรียนคาดว่าจะเสร็จเมื่อไหร่13 สิงหา67เดือนนี้เดือนอะไรพฤศจิกาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา3 เดือนค่ะ120,000 กว่าล้านนะแล้วถ้าได้มาถ้าผ่านเรียบร้อยก็คงจะไม่มีปัญหาหรอกถ้าไม่ยุบสภาไปซะก่อนถ้านายกยังอยู่นะผ่านออกมาเรียบร้อยปุ๊บ120,000 กว่าล้านแล้วเพดานหนี้สาธารณะเป็นยังไงสัดส่วนเป็นยังไงการกู้ต่องบประมาณจะกระทบหมดนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ควรพิจารณาให้จริงจังว่าสิ่งที่กำลังพยายามผลักดันกันอยู่เนี่ยมันได้คุ้มเสียหรือเปล่ามันกลายเป็นต้องรื้อโน่นรื้อนี่ใหม่หมดเลยแล้วนี่ยังไม่นับนะธกส.เนี่ยทำโครงการนี้โดยเอาเงินธกส.ไปทำ100,000 กว่าล้านเนี่ยนะได้หรือเปล่าธกส.เนี่ย170,000 กว่าล้านเนี่ยใช่ค่ะนะแล้วทั้งหมดนี้มันจะคุ้มไหมถ้าทำไปนะเพราะเริ่มทำโน่นไตรมาส 4แต่ระหว่างนี้ก็เท่ากับว่าเงินกว่า500,000 ล้านเนี่ยเอาไปทำอะไรไม่ได้ต้องกันเอาไว้ไงต้องกันตรงนี้เอาไว้แล้วจริงๆงบประมาณส่วนที่จะทำใหม่เนี่ยก็จะเสร็จเดือนสิงหาโน่นอ่ะ
นะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเหมือนที่เราท้วงติงเอาไว้โดยตลอดว่ามันจะมีปัญหาเรื่องงบประมาณมันจะเป็นปัญหาแหล่งที่มาของเงินนะแต่ทีนี้รัฐบาลยังจะยืนยันเดินหน้าต่ออีกหรือแล้วรวมไปถึงแบงก์ชาติเราว่ายังไงทีนี้นะแบงก์ชาติว่ายังไงแล้วมันจะมีผลกระทบอย่างไรต่อการขับเคลื่อนโครงการนี้ต่อไปนายกนี่ก็ยังยืนยันนะรัฐบาลก็ยังยืนยันว่าเดินหน้าต่อรวมไปถึงนโยบายอีกเรื่องหนึ่งอย่างค่าแรงขั้นต่ำ400 บาทนะศูนย์วิจัยกสิกรไทยได้มีการเปิดเผยผลการสำรวจตรวจสอบนะฮะการปรับค่าจ้างขั้นต่ำทั่วประเทศเป็น400 บาทเนี่ยมันจะมีผลอย่างไรบ้างความเห็นน่าสนใจมากนะฮะอันนี้เอกชนนะถ้าปรับค่าจ้างขั้นต่ำทั่วประเทศเป็น400 บาทจะมีผลยังไงนะคาดว่าจะมีผลเดือนตุลา67นะก็แน่นอนจะกระทบต่อต้นทุนผู้ประกอบการแล้วส่งผลต่อไปถึงการจ้างการลงทุนรวมไปถึงเงินเฟ้อด้วยนะการปรับค่าจ้างขั้นต่ำกระทบต่อธุรกิจใดบ้างธุรกิจที่แรงงานเข้มข้นไงใช้แรงงานเยอะๆนะแต่จุดที่น่าสนใจเขาบอกเลยครับเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าหากปรับค่าจ้างขั้นต่ำเป็น400 บาทนะผลบวกต่อการใช้จ่ายของผู้บริโภคจากแรงงานที่ได้รับค่าจ้างเพิ่มขึ้นอาจมีไม่มากนักท่ามกลางค่าครองชีพและหนี้ครัวเรือนที่อยู่ในระดับสูงครับแล้วเนื่องจากแรงงานในประเทศที่อิงค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยที่มีสัดส่วนเป็นแรงงานต่างด้าวค่อนข้างมากแรงงานต่างด้าวเหล่านี้มีแนวโน้มโอนเงินค่าจ้างที่ได้รับกลับไปที่ประเทศของเขาเองราวๆ30-40%ครับของรายได้ต่อเดือนค่ะคือคนที่ได้รับอานิสงส์หลักๆเลยก็คือแรงงานต่างด้าวแล้วแรงงานต่างด้าวพฤติกรรมของเขาคือเขามีรายได้ 40% ของรายได้ต่อเดือนเขาโอนกลับไปบ้านเขาเพราะฉะนั้นถ้าหวังว่ากำลังซื้อในประเทศจะสูงขึ้นจากค่าจ้างแพงขึ้นแล้วก็จะหมุนซื้อของเพิ่มมันอาจจะไม่มากอย่างที่คาดแต่ที่มีผลเต็มตีนเลยก็คือต้นทุนการผลิตทีนี้สูงขึ้นแน่นอนนี่เป็นอีกสิ่งบ่งชี้หนึ่งนะครับผมว่าข้อมูลนี้น่าสนใจมากและเป็นมุมมองจากเอกชนด้วยคือศูนย์วิจัยกสิกรไทยครับนะเพราะฉะนั้นแม้จะปรับค่าจ้างขั้นต่ำจะทำให้แรงงานมีรายได้เพิ่มแต่ความเสี่ยงจากราคาสินค้าและบริการที่จะปรับเพิ่มขึ้นนะอันนี้ก็จะมีผลว่าจำนวนการจ้างงานจะได้รับผลกระทบไหมรวมไปถึงราคาสินค้าทั่วไปจะขึ้นไหมนะถ้าราคาสินค้าทั่วไปขึ้นคนที่มีรายได้ประจำค่าของเงินลดลงแล้วคนที่ได้เงินเพิ่มขึ้นมาเงินค่าจ้างเพิ่มขึ้นมาเนี่ยคือแรงงานต่างด้าวเนี่ยส่วนใหญ่เขาส่งเงินเกือบครึ่งหนึ่งของรายได้เขากลับบ้านเขาโน่นก็กลับไปกระตุ้นเศรษฐกิจที่บ้านเขาโน่นอันนี้เป็นข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งที่รัฐบาลเนี่ยควรพิจารณานะครับแล้วช่วงนี้นายกรัฐมนตรียังเดินทางอยู่ต่างประเทศล่าสุดเนี่ยไปถึงญี่ปุ่นแล้วครับไปถึงกรุงโตเกียวก็จะมีการพบปะกับภาคเอกชนหลายบริษัทนะครับจะมีประชุมนิเคอิฟอรัมฟิวเจอร์ออฟเอเชียครั้งที่29นะฮะแล้วก็มีการเผยแพร่คลิปในเศรษฐาทวีสินฮะนี่อัปเดตว่าถึงญี่ปุ่นแล้วจะเจอบริษัทรายใหญ่ของที่หลายรายเลยนี่เป็นบรรยากาศที่นายกรัฐมนตรีถึงญี่ปุ่นนะแล้วก็พอถึงปุ๊บนะก็โชว์เลยฮะโชว์อะไรนี่ผ้าขาวม้าเป็นเสื้อเชิ้ตผ้าขาวม้าสีสันสดใสจากมูลที่ส่งเสริมศิลปาชีพใส่มาอวดชาวญี่ปุ่นนี่ใส่แบบนี้เลยนะฮะแต่ไม่ได้ใส่เข้าประชุมนะคือวันนี้พอไปถึงปุ๊บนะก็ลงเดินซะหน่อยนะแล้วการพูดคุยที่ญี่ปุ่นการประชุมหลังจากนี้นะก็จะมีการคุยกับภาคเอกชนทั้งมิตซุยนะแล้วก็โซนี่อย่างเงี้ยบริษัทใหญ่ๆบริษัทเกี่ยวกับภาคการเงินอย่างเงี้ยนะ MUFG and SoftBank อย่างเงี้ยนะส่วนประเด็นเรื่องเศรษฐกิจในบ้านเราฮะนายกเปิดเผยว่า27 พฤษภาคมนะจะประชุมครม.เศรษฐกิจ 16 นาฬิกาแล้วก็จะเรียกรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาคุยนะเป็นการหารือไอเดียมาตรการต่างๆที่ต้องทำนะตั้งแต่ระดับนโยบายยันการผันเงินผ่านกรมบัญชีกลางเรื่องของกฎหมายจะต้องไล่แก้ปัญหากันGDP ไตรมาสแรกที่ออกมา 1.5% ต่ำสุดในอาเซียนแล้ว
ไตรมาส 4โน่นดิจิตอลวอลเล็ตถึงจะมาถึงนะนายกเศรษฐาบอกว่าก็คงจะมีส่วนนะที่จะทำให้เศรษฐกิจนี่มันมีผลดีกลับมา แต่จะคอยไกลขนาดนั้นไม่ได้ นี่ไงถูกแล้วที่ต้องรีบทำท่านนายกต้องรีบทำเลยจำได้ไหมที่เราเคยนำเสนอภาพ ไม่ใช่นั่งดูเรือกำลังอับปางไปต่อหน้าต่อตาแล้วรอโน่นไตรมาส 4ต้องเร่งอดรูรั่วค่ะเพื่อใช้ได้ชื่อว่าได้ทำตามนโยบายหาเสียงมันเพื่ออะไรกัน อันนี้ถูกแล้วครับแต่ทำเนี่ยมาตรการที่ออกมาเนี่ยเอาให้มันตรงจุดนะเอาให้มันตรงจุดแล้วงบกลางเนี่ยเอามาใช้ให้มันใช้ได้เลยความเห็นผมนะส่วนหนึ่งที่รัฐบาลตัดสินใจออกเป็นงบเพิ่มเติมมาเนี่ยก็คือจะได้ไม่ต้องไปปรับลดงบที่มีอยู่ในปัจจุบันให้มันใช้จ่ายได้เต็มที่ส่วนไอ้ที่ใช้ดิจิตอลวอลเล็ตไตรมาส 4ให้มันอยู่ในงบที่จะทำใหม่เนี่ยซึ่งมันจะเสร็จเดือนสิงหาผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะแล้วทีนี้ต้องมาดูกันคืออะไรมาตรการที่จะออกมาครับคืออะไรที่เป็นประโยชน์กับสังคมกับประเทศชาติท่านนายกทำไปเลยครับเรื่องท่องเที่ยวนะเรื่องภาคเกษตรเรื่องตลาดท่านนายกอย่าลืมตลาดพ่อค้าแม่ขายเนี่ยเขาจะถอนมาเพียบเลยตลาดเงียบมากนะเพราะว่านี่ครัวเรือนคนก็เยอะอยู่แล้วคนก็ชะลอการจับจ่ายใช้สอยกำลังซื้อสดถอยลองพิจารณาดูสิอะไรที่มันทำได้ไม่ต้องไปกลัวเสียหน้าอีกต่อไปแล้วต้องทำก่อนนะคนละครึ่งทำได้ไหมเพราะว่าทำคนละครึ่งเนี่ยมันเคยมีประสบการณ์ไงว่ามันช่วยได้จริงๆแล้วใช้เงินน้อยกว่าด้วยนะคะก็รัฐครึ่งผู้บริโภคครึ่งนะแล้วแม่ค้าก็แฮปปี้แล้วกระตุ้นได้จริงๆไงคะซอฟต์แวร์มีอยู่แล้วนะเป๋าตังค์มีอยู่แล้วนะซื้อหวยก็ได้ขายพันธบัตรก็ได้ขายหุ้นกู้ยังได้คนละครึ่งก็ยังใช้อยู่เพราะฉะนั้นมาตรการที่ออกมาครับต้องรอดูว่ารัฐบาลจะมีมาตรการอะไรมาบ้างหวังว่าคงจะไม่ไปคำนึงถึงเรื่องผลได้ผลเสียทางการเมืองเอาประเทศชาติเป็นตัวตั้งนะนี่อย่างเงี้ยจะไปรอเรือจมนะแล้วก็รอดูโน่นไตรมาส 4ถึงจะเริ่มทำคือยืนเฉยๆนะปัญหาใหญ่เลยครับนะเพราะฉะนั้น27พฤษภาคมนายกจะกลับมานักข่าวถามว่าจะมีมาตรการระยะสั้นออกมาหรือไม่ตรงนี้เป็นที่มาของการประชุมเลยนะครม.เศรษฐกิจนะคะรอดูว่า27พฤษภาคมสัปดาห์หน้าวันจันทร์แต่วันที่23พรุ่งนี้ต้องรอดูว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญถ้าเกิดรับเรื่องแล้วสั่งนายกหยุดปฏิบัติหน้าที่ท่านนายกก็ต้องหยุดแต่มันไม่กระทบกับเรื่องการบริหารเพราะครม.คนอื่นๆยังทำงานต่อนะเพราะฉะนั้นไม่ใช่เหตุจะไปกดดันศาลนะครับอันนี้ดักไว้ก่อนศาลท่านต้องทำหน้าที่ตามข้อหลักฐานข้อเท็จจริงข้อมูลนะส่วนเรื่องการบริหารเศรษฐกิจก็มีรองนายกอยู่แล้วคุณภูมิธรรมก็ต้องเป็นหัวเรือใหญ่นะแล้วก็มีรัฐมนตรีคลังคุณพิชัยนะก็เป็นรัฐมนตรีป้ายแดงผ่านการบริหารมาแล้วสำคัญคือถ้ารู้ว่ามีปัญหาแบบนี้แล้วเร่งแก้ในนามของรัฐบาลต่อให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ทำได้นะอันนี้ไม่ได้หมายความว่าอยากให้ท่านหยุดนะว่ากันตามเนื้อผ้าครับนะนี่อันนี้คือนายกรัฐมนตรีวันนี้ยังอยู่ต่างประเทศมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ